ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและความเห็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคโควิด -19 กับภาพปอดที่ถูกทำลายศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบกับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลและนายกสมาคมอุรเวชแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ในรูปนั้นถ้าเป็นปอดของคนที่รอดจากโควิด -19 จริงเนี่ยคนที่จะเป็นแบบนั้นต่อจำนวนคนติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งหมดไม่ถึง 0.1% นะครับคือไม่ถึง1 ใน 1,000 เพราะเรารู้ดีว่าติดเชื้อโควิด100 คนจะมีอาการรุนแรง20 คนใน20 คนนั้นเป็นอาการรุนแรงที่จำเป็นจะต้องมีการดูแลการหายใจเป็นพิเศษ5 คนใน5 คนนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปอดเป็นแบบนี้ไม่ถึง1 คนไม่ได้เป็นประเด็นใหญ่อะไรเลยครับคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดาก็จะเกิดแบบนี้เหมือนกันอยู่แล้วภาพที่เราเห็นนี้คืออะไรครับมันเป็นภาพปอดเวลาเราตัดเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์สามารถสร้างภาพ3 มิติขึ้นมาได้แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นจากปอดของคนที่เป็นโควิดจริงหรือเปล่าณขณะที่เริ่มป่วยเนี่ยไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครคนไหนจะลงไปสู่จุดที่มันย้อนกลับมาไม่ได้พอปอดเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้เสียชีวิตเหรอครับถ้าเราประคองเขาในช่วง 3-6 สัปดาห์ที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วเกิดโรคแทรกซ้อนอย่างอื่นเกิดไตวายเกิดการติดเชื้อในปอดแทรกซ้อนคนไข้จะเสียชีวิตระหว่างนั้นแต่ถ้าเราประคองเขาไปได้พอพ้น 3-6 สัปดาห์เขาก็จะรอดชีวิตแต่อาจจะมีความพิการทางปอดลงเหลือเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าปอดเราเป็นแบบนี้แล้วไม่รู้ไม่มีทางรู้เราจะรู้ว่าปอดเราจะเป็นแบบนี้อย่างเมื่อเราไปอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องผ่านไป5 วัน 7 วันมีอะไรป้องกันไวรัสนี้ลงปอดได้บ้างครับน่าจะยังไม่มีนะมันน่าจะเป็นคุณสมบัติของไวรัสที่จะลุกล้ำเข้าไปในเยื่อบุในหลอดลมของแต่ละคนแต่เขาบอกว่าให้ดื่มน้ำให้ปากคอชุ่มชื้นตลอดเวลาการจิบน้ำจะช่วยล้างไวรัสให้ไหลลงไปโดนทำลายด้วยกรดในกระเพาะอาหารได้คงไม่จริงส่วนที่มันเข้าไปในเยื่อบุหลอดลมเราแล้วคนละเรื่องกับส่วนที่เหลือตกค้างเข้าหลอดลมไม่ได้ไม่ว่าเยื่อบุในช่องปากในหลอดลมของเราจะแห้งหรือไม่แห้งไม่น่าจะมีผลต่อการลุกล้ำของไวรัสโควิด -19 เข้าไปถ้าไวรัสสามารถเข้าไปในเซลล์เยื่อบุของหลอดลมเราแล้วร่างกายจะเริ่มทำปฏิกิริยากับมันจะลุกลามไปต่อหรือจะหยุดยั้งมันได้ขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของแต่ละคนละเขาบอกว่าศึกไวรัสครั้งนี้ร้ายแรงกว่าโรคซาร์เมื่อ17 ปีก่อนมากอันนี้ไม่น่าจะจริงซาร์นั้นอัตราตายสูงกว่าไม่มียารักษาจำเพาะแต่ปัจจุบันในช่วง10 ปีที่ผ่านมามียาต้านไวรัสที่ถูกพัฒนาขึ้นมีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเขาบอกว่ายามีผลข้างเคียงหนักกว่าและยาก็แค่ยื้อชีวิตในความเห็นส่วนตัวยาก็มีส่วนที่ลดปริมาณไวรัสลงอีกส่วนหนึ่งก็คือร่างกายของคนไข้แต่ละคนนั้นก็จะกำจัดไวรัสด้วยตัวเขาเองเขาจึงแนะนำว่าดังนั้นจงอยู่แต่ในบ้านคงไม่ถึงขนาดนั้นทีเดียวเนื่องจากว่าเราคงต้องมีกิจกรรมทางสังคมไปทำธุระอะไรบางอย่างที่จำเป็นคำแนะนำที่หลักๆก็คือการหลีกเลี่ยงเข้าไปในที่คนอยู่กันแออัดถ้าจำเป็นจะต้องไปก็คือต้องรู้จักป้องกันตนเองต้องมีหน้ากากป้องกันต้องมีเจลล้างมือไปแล้วก็ต้องพยายามอย่าไปจับไปแตะนู่นนี่นั่นทั้งหลายพยายามใช้เวลาที่อยู่ในที่มีความเสี่ยงนั้นให้สั้นที่สุดที่สำคัญตอนต้นยังมีการกล่าวอ้างว่าเป็นข้อความของจงหนันซันแพทย์ชาวจีนผู้เชี่ยวชาญแต่เมื่อตรวจสอบแล้วไม่พบหลักฐานใดๆว่าแพทย์ท่านนี้เคยแนะนำไว้แบบนี้เลยครับในฐานะประชาชนทั่วไปช่วงนี้เราควรจะสนใจติดตามความคืบหน้าของสถานการณ์ระบาดเชื้อโควิด -19 เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในตัวเราเองปรับพฤติกรรมชีวิตที่อาจจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วก็รักษาสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรงในความเห็นผมโควิด -19 สุดท้ายก็จะไม่ต่างกันกับไข้หวัดใหญ่ 2009สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์